ยินดีต้อนรับสู่ช่องเข้าสู่วัยชรา คู่มือใช้ชีวิตวัยชราให้มีความสุขทุกวันกับผมผู้ที่จะมาเป็นเพื่อนคู่คิดและร่วมเดินทางไปกับคุณผู้ฟังทุกท่านในเส้นทางบทใหม่ของชีวิตครับสำหรับใครที่เพิ่งเปิดมาเจอเราเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆแง่คิดเชิงสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจใหม่ๆที่จะทำให้ทุกวันของคุณเป็นวันที่เปี่ยมไปด้วยความหมายและความสุขและสำหรับแฟนๆที่ติดตามกันมาตลอดขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ผมเชื่อว่าอยู่ในใจของใครหลายๆคนครับเป็นหัวข้อที่ฟังดูแล้วอาจจะทำให้เกิดรู้สึกใจหายวังเวงหรืออาจจะน่ากลัวสำหรับบางท่านแต่ผมอยากจะชวนมองอีกมุมหนึ่งครับว่ามันคือประตูสู่อิสรภาพที่แท้จริงหัวข้อของเราในวันนี้คืออยู่คนเดียวในวัยชราอย่างมีความสุขไม่เป็นทาสลูกหลานแค่ชื่อหัวข้อก็เข้มข้นแล้วใช่ไหมครับค่อยๆกระเทาะเปลือกของความกลัวเปลี่ยนความกังวลให้เป็นความเข้าใจและสร้างแผนที่นำทางสู่ความสุขบนเส้นทางสายนี้ไปด้วยกันครับหลายครั้งที่คำว่าอยู่คนเดียวถูกผูกติดกับคำว่าโดดเดี่ยวแต่ความจริงแล้วสองคำนี้มีความหมายแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับการอยู่คนเดียวคือสภาวะที่เราได้กลับมาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริงได้ฟังเสียงหัวใจของตัวเองได้ทำในสิ่งที่รักโดยไม่ต้องรอใครแต่ความโดดเดี่ยวคือความรู้สึกว่างเปล่าที่เกิดขึ้นในใจแม้จะอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายก็ตามครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีที่จะอยู่คนเดียวแต่ไม่โดดเดี่ยวกันครับจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดของการใช้ชีวิตคนเดียวอย่างมีความสุขในวัยชราคือการเปลี่ยนมุมมองหรือ mindset ของเราครับลองมองว่าช่วงเวลานี้ไม่ใช่บทสุดท้ายของชีวิตที่รอวันจบสิ้นแต่มันคือบทที่สองที่เราเป็นผู้เขียนบทเองทั้งหมดเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ปลดปล่อยตัวเองจากบทบาทหน้าที่ที่เคยแบกไว้ไม่ว่าจะเป็นบทบาทของพ่อแม่บทบาทของหัวหน้างานหรือบทบาทของลูกน้องถึงเวลาแล้วครับที่เราจะได้กลับมาเป็นพระเอกหรือนางเอกในเรื่องราวของตัวเองอย่างเต็มตัวแง่คิดแรกที่ผมอยากจะฝากไว้ในบทเริ่มต้นนี้ก็คือการพึ่งพาตนเองได้คือเกียรติยศสูงสุดของชีวิตการที่เราสามารถดูแลตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพการเงินหรือแม้แต่ความสุขในใจของเราเองมันไม่ใช่แค่การปลดเปลื้องภาระให้ลูกหลานมันคือการประกาศศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจในตัวเองครับเมื่อเรายืนได้อย่างมั่นคงความสัมพันธ์กับลูกหลานจะเปลี่ยนจากภาวะพึ่งพิงไปเป็นความรักความผูกพันที่บริสุทธิ์การพบเจอกันแต่ละครั้งจะเต็มไปด้วยความสุขใจไม่ใช่ความกังวลใจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือการสำรวจความพร้อมของตัวเองครับเหมือนกับกัปตันเรือที่ต้องตรวจเช็คสภาพเรือก่อนออกเดินทางไกลเราก็ต้องตรวจเช็คเรือชีวิตของเราเช่นกันครับในบทต่อไปเราจะมาเริ่มสำรวจกันที่เสากระโดงหลักต้นแรกนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพครับเพราะร่างกายที่แข็งแรงคือพื้นฐานของจิตใจที่แข็งแกร่งและเป็นตั๋วใบแรกที่จะพาเราเดินทางไปสู่ความสุขในวัยชราได้อย่างอิสระการดูแลสุขภาพในวัยนี้ไม่ใช่เรื่องของการโหมออกกำลังกายหนักๆหรือกินอาหารเสริมราคาแพงๆแต่มันคือการสร้างวินัยเล็กๆน้อยๆในทุกวันครับเริ่มต้นง่ายๆจากการเดินให้มากขึ้นวันละ10 ถึง 15 นาทีอาจจะเป็นการเดินเล่นในสวนสาธารณะตอนเช้าหรือเดินรอบๆหมู่บ้านการได้ขยับร่างกายเบาๆไม่เพียงแต่จะช่วยให้กล้ามเนื้อและกระดูกแข็งแรงแต่ยังช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดีสมองปลอดโปร่งและที่สำคัญคือการได้เห็นโลกภายนอกได้ทักทายผู้คนสิ่งเหล่านี้ช่วยเยียวยาจิตใจได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อครับเรื่องต่อมาที่สำคัญไม่แพ้ร่างกายคือเรื่องของอาหารการกินครับเราไม่ได้ต้องการอาหารเลิศหรูอะไรเลยแต่เราต้องการอาหารที่มีประโยชน์และสมดุลลองเปลี่ยนจากการกินข้าวขาวมาเป็นข้าวกล้องเพิ่มผักผลไม้ในทุกมื้อลดของหวานของมันของเค็มลงสักครึ่งหนึ่ง
การทำอาหารกินเองเป็นกิจกรรมที่วิเศษมากนะครับมันคือศิลปะที่ทำให้เราได้สร้างสรรค์ได้ฝึกสมาธิและอย่างมั่นใจได้ว่าวัตถุดิบที่ใช้สะอาดและดีต่อสุขภาพจริงๆผมอยากให้มองว่าการทำอาหารคือการปรุงยาอายุวัฒนะให้ตัวเองในทุกๆวันครับเราคือหมอที่ดีที่สุดของตัวเราเองการใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของอาหารที่เราจะนำเข้าร่างกายคือการแสดงความรักและความเคารพต่อร่างกายที่ทำงานหนักเพื่อเรามาตลอดชีวิตการกินที่ดีไม่ใช่แค่เพื่อให้อิ่มท้องแต่เพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายและจิตวิญญาณให้แข็งแรงพร้อมที่จะใช้ชีวิตในทุกๆวันอย่างมีพลังเมื่อร่างกายพร้อมแล้วเสาหลักต้นที่2ที่เราต้องสร้างให้มั่นคงก็คือการเงินครับเรื่องเงินทองเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะรู้สึกกังวลใจโดยเฉพาะเมื่อไม่มีรายได้ประจำเข้ามาเหมือนเคยแต่ความจริงแล้วการจัดการเงินในวัยเกษียณไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับหัวใจสำคัญของมันคือการเข้าใจสถานะของตัวเองและใช้ชีวิตให้สมดุลกับสิ่งที่มีขั้นตอนแรกที่อยากให้ทุกคนลองทำคือการทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างง่ายๆครับไม่ต้องซับซ้อนอะไรเลยแค่จดว่าในแต่ละเดือนเรามีเงินเข้ามาจากทางไหนบ้างเช่นเงินบำนาญดอกเบี้ยเงินฝากค่าเช่าหรือเงินที่ลูกหลานให้และจดว่าเรามีค่าใช้จ่ายจำเป็นอะไรบ้างเช่นค่าอาหารค่าน้ำค่าไฟค่ายาเมื่อเราเห็นภาพรวมทั้งหมดเราจะรู้ว่าเรามีเงินเหลือให้ใช้จ่ายเพื่อความสุขส่วนตัวเท่าไหร่การทำแบบนี้จะช่วยลดความกังวลไปได้มากเพราะมันทำให้เราควบคุมสถานการณ์ได้ไม่ใช่ปล่อยให้สถานการณ์มาควบคุมเราครับแง่คิดสำคัญในเรื่องการเงินวัยเกษียณคือจงเป็นนายของเงินอย่าให้เงินเป็นนายของเราอิสรภาพทางการเงินที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่จำนวนตัวเลขในบัญชีแต่วัดกันที่ความสบายใจในการใช้ชีวิตเราไม่จำเป็นต้องมีเงินล้นฟ้าเพื่อจะมีความสุขได้ครับแต่เราต้องรู้จักบริหารเงินที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตเช่นค่ารักษาพยาบาลฉุกเฉินการมีเงินสำรองก้อนเล็กๆไว้สำหรับเหตุการณ์ไม่คาดฝันจะเป็นเหมือนเกราะป้องกันที่ทำให้เราอุ่นใจได้เสมอครับนอกจากการจัดการเงินในปัจจุบันแล้วการมองหาลู่ทางสร้างรายได้เล็กๆน้อยๆจากสิ่งที่เราถนัดก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับบางคนอาจจะชอบทำขนมก็อาจจะทำขายให้เพื่อนบ้านหรือคนรู้จักบางคนมีฝีมือด้านงานช่างก็อาจจะรับซ่อมของเล็กๆน้อยๆสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่จะช่วยเพิ่มเงินในกระเป๋าเท่านั้นแต่ยังทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าและได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วยครับตอนนี้เรามีร่างกายที่แข็งแรงและการเงินที่มั่นคงเหมือนเรือของเราพร้อมแล้วที่จะออกทะเลแต่ถ้าในเรือมีแค่เราคนเดียวการเดินทางอาจจะเงียบเหงาใช่ไหมครับเสาหลักต้นที่3ที่จะทำให้ชีวิตวัยชราของเราสมบูรณ์และมีความสุขอย่างแท้จริงก็คือสายสัมพันธ์กับผู้คนและสังคมครับการอยู่คนเดียวไม่ได้หมายความว่าเราต้องตัดขาดจากโลกภายนอกนะครับการสร้างสังคมใหม่ๆในวัยเกษียณเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับลองมองหากลุ่มกิจกรรมที่น่าสนใจใกล้บ้านดูครับอาจจะเป็นชมรมลีลาสชมรมโยคะชมรมปลูกต้นไม้หรือแม้กระทั่งกลุ่มไลน์ของผู้สูงอายุในหมู่บ้านการได้พบปะพูดคุยกับคนในวัยเดียวกันทำให้เราได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้เพื่อนใหม่และรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่เพียงลำพังอย่าปิดกั้นตัวเองอยู่แต่ในบ้านนะครับลองก้าวเท้าออกมาแล้วคุณจะพบว่าโลกภายนอกยังมีอะไรสนุกรออยู่อีกมากมายเทคโนโลยีก็เป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยเชื่อมเรากับโลกภายนอกได้ครับลองให้ลูกหลานสอนวิธีใช้วิดีโอคอลเพื่อที่เราจะได้เห็นหน้าค่าตาคนที่เรารักได้บ่อยขึ้นหรือลองหัดใช้แอปพลิเคชันง่ายๆเพื่อสั่งอาหารหรือซื้อของเข้าบ้านสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้นและทำให้เรารู้สึกทันสมัยไม่ตกยุคอีกด้วยครับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในวัยนี้คือการออกกำลังกายให้สมองที่ดีที่สุดครับอีกหนึ่งวิธีที่ยอดเยี่ยมในการสร้างสายสัมพันธ์และเติมเต็มความหมายให้ชีวิตคือการทำงานอาสาสมัครหรือการแบ่งปันความรู้ความสามารถที่เรามีให้กับผู้อื่นครับ
เราทุกคนต่างมีประสบการณ์ชีวิตที่สั่งสมมาอย่างยาวนานไม่ว่าจะเป็นความรู้ด้านการทำอาหารการทำสวนการซ่อมแซมหรือแม้กระทั่งการเล่านิทานลองหาโอกาสไปเป็นอาสาสมัครที่โรงเรียนโรงพยาบาลหรือห้องสมุดใกล้บ้านดูสิครับการได้เป็นผู้ให้จะทำให้เรารู้สึกมีคุณค่ามีความภาคภูมิใจและได้รับพลังบวกกลับคืนมาอย่างมหาศาลในเรื่องของความสัมพันธ์กับลูกหลานหัวใจสำคัญคือการวางตัวให้อยู่ในจุดที่พอดีครับเรารับและห่วงใยพวกเขาเสมอแต่เราก็ต้องเคารพการตัดสินใจและชีวิตของพวกเขาเช่นกันการไม่เข้าไปก้าวก่ายชีวิตส่วนตัวของลูกหลานมากเกินไปคือการแสดงความรักในรูปแบบหนึ่งมันทำให้พวกเขามีพื้นที่ที่จะเติบโตและเรียนรู้ด้วยตัวเองและในขณะเดียวกันเราก็มีเวลาและพลังงานที่จะกลับมาดูแลความสุขของตัวเราเองด้วยเปลี่ยนจากการเป็นผู้รอคอยให้ลูกหลานมาหามาเป็นผู้สร้างความสุขให้ตัวเองครับทำให้บ้านของเราเป็นสถานที่ที่น่าอยู่เป็นที่ที่เมื่อลูกหลานกลับมาแล้วรู้สึกอบอุ่นสบายใจไม่ใช่กลับมาแล้วเจอแต่ความเครียดหรือความคาดหวังเมื่อเรามีความสุขกับชีวิตของตัวเองเราจะกลายเป็นเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดให้คนรอบข้างอยากเข้ามาใกล้ๆเองครับเมื่อเราจัดการเรื่องสุขภาพการเงินและสังคมได้ลงตัวแล้วสิ่งสุดท้ายที่เป็นเหมือนยอดของพีระมิดคือการดูแลจิตวิญญาณของเราครับการค้นหาความสงบจากภายในคือกุญแจดอกสุดท้ายที่จะไขประตูไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนการอยู่คนเดียวคือโอกาสทองที่เราจะได้ทำความรู้จักกับเพื่อนที่สนิทที่สุดในชีวิตนั่นก็คือตัวเราเองครับลองใช้เวลาในแต่ละวันนั่งนิ่งๆอยู่กับตัวเองสัก10 นาทีครับไม่ต้องทำอะไรเลยแค่สังเกตลมหายใจเข้าออกรับรู้ความคิดที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไปการทำสมาธิแบบง่ายๆนี้จะช่วยให้จิตใจที่วุ่นวายของเราสงบลงได้เหมือนกับการปล่อยให้น้ำที่ขุ่นค่อยๆตกตะกอนจนใสนั่นแหละครับเมื่อใจเราสงบเราจะมองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจนขึ้นและมีสติในการรับมือกับปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นด้วยการทำงานอดิเรกที่เรารักก็เป็นการบำบัดจิตใจชั้นเยี่ยมครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้วาดรูปฟังเพลงอ่านหนังสือหรือแม้กระทั่งการสวดมนต์กิจกรรมเหล่านี้ช่วยให้เราได้จดจ่ออยู่กับปัจจุบันขณะลืมความกังวลในอดีตและอนาคตไปชั่วคราวการได้ทำในสิ่งที่รักคือการเติมอาหารให้จิตวิญญาณของเราโดยตรงแง่คิดที่ผมอยากจะมอบให้ในส่วนนี้คือความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการครอบครองแต่มาจากการปล่อยวางครับในวัยนี้เราได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมายได้เห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปของสิ่งต่างๆเป็นเรื่องธรรมดาลองฝึกปล่อยวางจากความคาดหวังทั้งจากตัวเองและผู้อื่นปล่อยวางจากความยึดติดในอดีตและให้อภัยกับทุกความผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้นเมื่อเราปล่อยมือจากสิ่งที่หนักอึ้งเราจะรู้สึกเบาสบายและเป็นอิสระอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนครับการเขียนบันทึกประจำวันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ดีในการสำรวจและทำความเข้าใจตัวเองครับลองเขียนระบายความรู้สึกความคิดหรือเรื่องราวที่ประทับใจในแต่ละวันลงในสมุดการเขียนเปรียบเสมือนการได้พูดคุยกับตัวเองมันช่วยจัดระเบียบความคิดและบางครั้งเราอาจจะได้เห็นทางออกของปัญหาหรือค้นพบแง่มุมใหม่ๆของตัวเองผ่านตัวอักษรที่เราเขียนขึ้นมาก็ได้ครับตอนนี้เราได้เดินทางผ่านเสาหลักทั้ง4ของการใช้ชีวิตคนเดียวอย่างมีความสุขแล้วนะครับนั่นคือสุขภาพกายการเงินสังคมและจิตวิญญาณจะเห็นได้ว่าแต่ละส่วนนั้นเชื่อมโยงและส่งเสริมซึ่งกันและกันการที่เราจะยืนหยัดได้อย่างสง่างามในวัยชราได้นั้นเราต้องสร้างฐานทั้ง4ด้านนี้ให้แข็งแรงสมดุลกันครับหัวใจของการไม่เป็นทาสลูกหลานคือการสร้างโลกทั้งใบของเราให้สมบูรณ์ด้วยตัวเราเองครับ
โลกที่เต็มไปด้วยกิจกรรมที่เรารัก เพื่อนฝูงที่เราสบายใจที่จะพูดคุยด้วย สุขภาพที่แข็งแรงพอที่จะพาเราไปไหนมา หมายได้ และจิตใจที่สงบสุขพอ ที่จะยิ้มรับทุกเช้าวันใหม่ได้อย่างสดใส เมื่อเรามีโลกที่สวยงามเป็นของตัวเองแล้ว การมีลูกหลานอยู่ข้างๆก็เปรียบเสมือนของขวัญที่มาเติมเต็ม ไม่ใช่สิ่งจำเป็นที่ขาดไม่ได้ครับ นี่เป็นเพียงการเริ่มต้นของการเดินทาง 30 ส่วนของเรา ในการสร้างความสุขวัยชราด้วยตัวเองนะครับ ในบทต่อๆไป เราจะมาเจาะลึกในแต่ละหัวข้อให้มากขึ้น พร้อมกับเทคนิคและเคล็ดลับที่นำไปปรับใช้ได้จริง แต่สำหรับวันนี้ ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองกลับไปทบทวน และเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันก่อน ลองเลือกมาสักหนึ่งอย่างที่คุณคิดว่าทำได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นการลุกขึ้นมาเดินเพิ่มขึ้นอีกนิด การจดรายจ่ายครั้งแรก หรือการโทรศัพท์หาเพื่อนเก่าที่ไม่ได้คุยกันนานจำไว้นะครับว่าวัยเกษียณไม่ใช่การรอวันพักผ่อน แต่คือช่วงเวลาทองของการค้นพบความสุขที่แท้จริง การอยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่เป็นโอกาสที่เราจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการอย่างแท้จริง ขอเพียงแค่เรากล้าที่จะเปิดใจเรียนรู้และลงมือทำความสุขที่ยั่งยืนก็อยู่ไม่ไกลเอื้อมครับ